วัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะอันนี้ก็คือสารสกัดจากดอกลิลลี่สีขาวนั่นเองนะคะทุกคนเป็นน้ำมันหอมระเหยสารสกัดเข้มข้นจากดอกลิลลี่ค่ะเนาะวันนี้แขกจะนำสารสกัดจากดอกลิลลี่นี้นะคะเอามาขึ้นเป็นตัวครีมค่ะทุกคนเนาะวันนี้เราจะไม่มาสกัดน้ำมันเองนะคะแขกซื้อแบบเป็นสำเร็จมาเลยค่ะสารสกัดเข้มข้นเลยนะคะเนาะสำหรับดอกลิลลี่สีขาวนี่ค่ะมีคุณสมบัติในการดูแลผิวพรรณให้กระจ่างใสค่ะแล้วก็ยังช่วยยับยั้งการก่อตัวของเมลานินนะคะสำหรับคนที่เป็นผิวคือรวมตัวเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองค่ะนะคะช่วยยับยั้งการก่อตัวของเมลานินนะคะลิลลี่ขาวยังมีกรดไกลโคลิกแอซิดนะคะที่ช่วยในการผัดเซลล์ผิวเผยผิวใหม่ไม่ให้หมองคล้ำนะคะสำหรับคนที่มีผิวหน้าหมองคล้ำที่เกิดจากฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้เลยค่ะนะคะสารสกัดจากลิลลี่สีขาวนะคะเนาะอันนี้มันเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะทุกคนที่สกัดมาแบบเข้มข้นเลยนะแขกก็จะเปิดให้ทุกคนชมเนาะเราจะนำขึ้นมาเป็นครีมนะคะลดรอยฝ้ากระริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำสำหรับคนที่อยากมีผิวหน้าที่ขาวใสนะคะเนาะตัวนี้เลยนะคะอันนี้เป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะจากลิลลี่สีขาวเนาะก่อนอื่นสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการทำครีมนะคะไม่ใช่น้ำมันนี้เป็นอีกนางเอกนะคะเราก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้เลยค่ะสำหรับคุณมีเจลว่านหางจระเข้แบบไหนคุณสามารถใช้ได้เลยนะคะเราก็จะนำชามผสมมาเลยค่ะวันนี้แขกจะทำสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะครีมตัวนี้สามารถเก็บได้นานถึง 4-5 เดือนเลยนะคะเนาะทำแต่ละครั้งก็ทำแค่พอใช้ในประมาณ 4-5 เดือนนะคะท่านผู้ชมเนาะแขกก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าหมองคล้ำผิวไม่สม่ำเสมอนะคะทำครีมตัวนี้ใช้เลยค่ะดีมากๆนะคะหลังจากที่เราได้เจลว่านหางจระเข้มาแล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปเลยจริงๆแล้วน้ำมันหอมระเหยตัวนี้นะคะมันเป็นเข้มข้นของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะแค่น้ำมันอย่างเดียวคุณก็สามารถใช้ทาผิวได้เลยนะคะใช้ทาฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำได้เลยนะคะแต่วันนี้เราจะมาเพิ่มคุณค่าให้กับน้ำมันตัวนี้ด้วยการนำทำตัวครีมนะคะสำหรับผิวหน้าเนาะใครมีหน้าหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทำใช้เลยนะคะแนะนำให้ทำใช้เลยหลายๆคนก็คงอยากจะรู้ว่าแล้วน้ำมันหอมระเหยไปซื้อมาจากไหนนะคะซื้อร้านขายพวกเคมีภัณฑ์หรือว่าถ้าเมืองนอกนี่นะซื้อร้านขายยานะคะร้านขายยาที่ขายเกี่ยวกับทำคอสเมติกนะคะวันนี้แขกจะใช้น้ำมันหอมระเหยอยู่ที่ไม่ถึง1ช้อนชาดีนะคะเพราะว่าเราทำเจลว่านหางจระเข้อยู่แค่2ช้อนโต๊ะปกติคุณหมอที่เขาขายให้แขกมานะคะบอกว่าเคนให้ใช้อยู่ที่ประมาณ 4-5 หยดก็พอนะคะแต่วันนี้แขกใช้แบบนี้เลยเขามีกลิ่นที่หอมมากแค่น้ำมันหอมระเหยอย่างเดียวนี่ค่ะคุณสามารถใช้แทนน้ำหอมได้เลยนะคะอันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะ100%ของลิลลี่สีขาวเลยนะคะเนาะเมื่อเราได้ใส่น้ำมันหอมระเหยไปแล้วเราก็คนผสมเลยค่ะแนะนำให้ลองทำใช้กันนะคะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะหอมฟุ้งกระจายเลยค่ะนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบใช้น้ำหอมนะคุณหาซื้อมาใช้แทนน้ำหอมได้เลยค่ะนะคะอันนี้เรามาใช้กับผิวหน้านะคะอันนี้สูตรสำหรับผิวพรรณแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผิวด้วยนะคะทุกท่านเป็นสูตรธรรมชาตินะคะน้ำมันหอมระเหยปกติแล้วนะเราจะสกัดน้ำมันทำครีมเองใช่ไหมคะแต่วันนี้เราไม่สกัดนะคะเพราะว่าแขกไม่มีดอกลิลลี่แห้งที่จะมาสกัดให้ดูแขกใช้วิธีคุณหมอที่ร้านขายคอสเมติกเขาแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้เลยเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แค่4-5 หยดก็พอนะคะในการทำครีมใช้แต่ละครั้งทำที2 ช้อนโต๊ะของเจลว่านหางจระเข้ก็พอนะคะท่านผู้ชมหมดแล้วเราก็ทำใหม่นะคะโอเคหลังจากที่เราใส่ไปแบบนี้แล้วเนาะสิ่งที่แขกจะเพิ่มเข้าไปนั่นก็คืออัลฟาอะบูตินเลยค่ะอัลฟาอะบูตินนี้เขาก็ทำให้หน้าขาวใสอยู่แล้วนะคะเนาะสำหรับรายละเอียดของวิตามินแต่ละตัวคุณเข้ามารับชมนะคะคุณสามารถเปิดซับภาษาเพื่อดูรายละเอียดเพื่อดูสรรพคุณของวัตถุดิบที่ใส่ไปได้เลยนะคะเนาะแขกก็จะทำไปให้เร็วที่สุดวันนี้แขกจะใช้อัลฟาอะบูตินอยู่ที่3 หยดนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเราทำน้อยนะคะแขกใช้อัลฟาอะบูติน3 หยดนะคะเพราะว่าสรรพคุณของดอกลินลี่น้ำมันหอมระเหยดอกลินลี่เขาก็มีทำสรรพคุณให้ทำให้หน้าขาวใสอยู่แล้วนะคะเนาะใส่อัลฟาอะบูตินไปแล้วเราก็คนผสมเลยค่ะคนผสมกันเข้าไปนะคะหลังจากที่ใส่อัลฟาอะบูตินไปแล้ววิตามินอีกตัวที่แขกจะต้องใช้นะคะแขกจะใส่วิตามินซีลงไปค่ะวิตามินซีก็มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณเยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะใส่สำหรับวิตามินทุกตัวเราจะใส่สัดส่วนเท่ากันเลยนะคะ3 หยดเท่ากันเลยในจำนวนของว่านหางจระเข้2 ช้อนโต๊ะนะคะท่านผู้ชมใส่วิตามินซีไป3 หยดแล้วก็คนผสมให้เข้ากันคนผสมไปใจเย็นๆนะคะไม่ต้องไปตีแรงค่ะไม่ต้องไปคนแรงค่อยๆคนไปให้ใจเย็นๆค่ะคนให้เขาเข้ากันดีนะคะกลิ่นนี้หอมมากๆเลยแขกถึงบอกว่าสำหรับสาวๆนะหรือว่าใครที่ชอบใช้น้ำหอมนะคะถ้าอยากได้กลิ่นธรรมชาติของดอกไม้หรืออะไรอย่างนี้แนะนำให้ซื้อมาใช้แทนน้ำหอมได้เลยค่ะทาไปแล้วนะหอมติดตัวทั้งวันเลยค่ะหอมสดชื่นดีมากผ่อนคลายดีมากเลยค่ะหลังจากนั้นแขกก็จะเพิ่มวิตามินเอเข้าไป3 หยดค่ะวิตามินเอนี่ก็เป็นสุดยอดของวิตามินอยู่แล้วนะคะทุกท่านเนาะสำหรับคนที่ใช้วิตามินเอนะคะถ้าใช้ตอนกลางคืนได้ก็ยิ่งดีเมื่อทาครีมไปแล้วปิดไฟนอนเลยเพราะว่าวิตามินเอนะถ้าเราไปใส่เยอะมากเกินไปมันเป็นวิตามินที่ไวต่อแสงนะคะเนาะถ้าหากว่าคุณทาครีมนี้ระหว่างวันคุณก็ต้องใช้คู่กับกันแดดด้วยนะคะเราจะใส่วิตามินเอเพิ่มลงไป3 หยดค่ะใส่ไป3 หยดนะคะโอเคเมื่อใส่วิตามินเอลงไปแล้ว3 หยดก็คนผสมต่อไปเลยค่ะวิตามินเราไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะทุกท่านเนาะวิตามินไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะแนะนำว่าวิตามินนะถ้าไม่มีนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะคุณแค่ใช้น้ำมันสกัดนะคะสารสกัดจากดอกลินลี่กับเจลว่านหางจระเข้นะผสมกันนะคุณก็ได้ตัวครีมที่มีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วนะคะเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าในสารสกัดของดอกลินลี่เขาก็มีสรรพคุณที่ดีของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมแถมเจลว่านหางจระเข้ก็ดีต่อผิวพรรณอยู่แล้วนะคะพอหลังจากนั้นแขกก็จะใส่วิตามินอีค่ะวิตามินอีนี่ก็มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณเยอะแยะมากมายไม่ว่ากับผิวพรรณกับเส้นผมนะคะแล้วแถมวิตามินอียังทำให้ครีมของเรามีอายุการใช้นานนะคะมีอายุในการใช้งานในการเก็บนะคะได้ยาวนานนะคะแขกจะใส่วิตามินอีไป1 แคปซูลนะคะท่านผู้ชมถ้าใครใช้เป็นหยดก็แนะนำว่าให้ใส่ไป5 หยดนะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้แบบนี้นะคะถ้าหากว่าคุณทำเผื่อญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนหรืออะไรในคุณทำในจำนวนที่เยอะคุณก็เพิ่มสัดส่วนของวิตามินเข้าไปนะคะแต่วันนี้แขกแค่มาทำให้ดูนะคะว่าอันนี้ของสรรพคุณของลินลี่ขาวนะที่เราเห็นว่าเป็นดอกไม้สีขาวสวยๆเนี่ยไม่ใช่สวยแค่ดอกอย่างเดียวนะคะแถมสรรพคุณก็ชั้น 1ด้วยนะคะ
เราก็คนผสมไปเรื่อยๆจนกว่าตัวครีมจะเด้งฟูขึ้นมาแล้วก็เนียนสวยเป็นที่น่าพอใจของเรานะคะสิ่งสำคัญก็คือต้องคนวิตามินให้เข้ากันดีค่ะน้ำมันหอมระเหยนี่มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะหอมละมุนค่ะไม่ใช่หอมแบบหวือหวาอย่างนั้นนะหอมละมุนแบบเป็นกลิ่นของดอกไม้นะคะกลิ่นของธรรมชาตินะคะหอมมากเลยคนที่อยู่เมืองนอกนี่นะชาวต่างชาติหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ใช้น้ำมันหอมระเหยแทนน้ำหอมนะคะแบบเป็นออยล์นะคะโอเคแขกก็คนมาได้เห็นไหมคะว่าตัวครีมสวยนะคะตัวครีมสวยโอเคแขกก็คนมาได้ประมาณนี้เนาะหลายๆท่านก็คงจะงงนะคะว่าบางครั้งที่แขกทำครีมเนี่ยครีมมันเป็นสีขาวก็อย่าลืมนะคะแขกเคยบอกไปแล้วว่าในเจลว่านหางจระเข้บางครั้งที่เราซื้อมาคุณต้องอ่านดูว่าเจลว่านหางจระเข้เขามีใส่วิตามินอันไหนไปแล้วบ้างนะคะถ้าเขามีส่วนผสมในวิตามินอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วนะเวลาที่เราใส่น้ำมันเข้าไปนี่นะคือเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเลยค่ะนะคะแต่วันนี้แขกใช้เจลว่านหางจระเข้แบบ100%แบบธรรมชาติเลยไม่มีวิตามินเนี่ยเรามาใส่เองต่างหากเลยนะคะเวลาที่เราขึ้นตัวครีมโอเคพอได้มาแบบนี้แล้วนะคะวิธีใช้เราก็แค่ทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะพอคุณทาลงไปคุณทำความสะอาดผิวหน้ามาแล้วคุณทาลงไปนะคะทาลงไปกับผิวนวดด้วยปลายนิ้วนะคะนวดด้วยปลายนิ้วนะคะเพื่อช่วยให้ครีมเขาซึมซับลงสู่ผิวได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมมากทาตอนนอนนี่หลับสบายเลยนะผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนเราก็ทาไปแล้วก็นวดด้วยปลายนิ้วให้เบาๆนะคะอย่าลืมนะคะว่าสารสกัดจากดอกลิลลี่เนี่ยลิลลี่เขามีสรรพคุณช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็ช่วยยับยั้งการก่อตัวของเมลานินลิลลี่ยังมีสารไกลโคลิกแอซิดนะคะที่ช่วยในการผัดเซลล์ผิวนะคะเนาะสำหรับคนที่เป็นหน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำครีมตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะเผยผิวใหม่ให้ไม่ให้หมองคล้ำนะคะเนาะทาไปแล้วก็สามารถนอนได้เลยค่ะนะคะนอนได้เลยถ้าคุณทาระหว่างวันเหมือนที่แขกบอกเนี่ยคุณก็ต้องใช้ครีมกันแดดด้วยค่ะนะคะนี่แหละครีมนี้หากระปุกที่สะอาดเนาะมาใส่แล้วก็เก็บไว้ใช้นะคะเนาะครีมตัวนี้สามารถเก็บได้นานถึง 4-5 เดือนนะคะเก็บแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะอันนี้แขกทำน้อยนะน้อยแบบนี้เนี่ยก็ใช้ไปเถอะโอ้โหได้หลายเดือนเลยนะคะเพราะว่าเราทาทีละนิดเดียวเองนะคะท่านผู้ชมโอเคเนาะเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณขนาดนี้นะคะเนาะเวลาตัวครีมสวยนะคะสวยแล้วก็โอ้โหช่วยสำหรับคนที่หน้าเป็นฝ้ากระนะคะแนะนำให้ทำใช้นะคะแล้วก็เขาช่วยผัดเซลล์ผิวด้วยค่ะทำให้ผิวหน้าเราขาวใสนะคะทาไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะเนาะทาแล้วก็นอนได้เลยค่ะปิดไฟนอนได้เลยทาก่อนนอนได้ก็ยิ่งดีนะอย่าลืมนะใช้ระหว่างวันให้ใช้ครีมกันแดดคู่ไปด้วยนะคะถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยค่ะอย่าลืมกดการแจ้งเตือนเอาไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ